อุปกรณ์จับกุมในอะไรรถยนต์ไปที่ไต้หวันแล้วก็มาเรียน3-4 เคสนะมันมีในฐานข้อมูลอยู่แล้วก็พอเจอคดีนี้เราก็